สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็พบกันกับนิงแล้วนะคะในช่องอีสานอินอเมริกาค่ะมื้อนี้ค่ะได้ต่ําสวดนะคะแล้วก็ไข่ลูกหรือว่าไข่หางห้างเนาะมันเป็นบางหน่วยมันก็เป็นไข่หางห้างบางหน่วยมันก็มีตัวอ่อนแบบตัวน้อยๆบ่ทันใหญ่จังซี่นะแล้วก็ผักนะคะมามากินข้าวน้ํากันสบายดีมั้ยฮะทุกคนเนาะค่ะทั้งพี่น้องเนาะหายไปหลายมื้อหลายเว้นอาการแย่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ดีแล้วหายแพ้ท้องแล้วมามื้อนี้เป็นเมนูจัดฉลองหายการหายแพ้ท้องเนาะขึ้นสู่สังเวียนอย่างเต็มโตเพราะว่าตอนแพ้ท้องนี่มันบ่ค่อยอยากอีหยังสิปานใดพี่น้องมันเป็นไปทั่วทิพย์ทั่วแดนน่ะนะบัดนี้กลับมาแล้วแต่ว่าอาทิตย์สุดท้ายนี่โหดร้ายอีหลีเทื่อสิผ่านไปชิมน้ำก่อนแซ่บมันเด้อสุดเด้อเก่าไม่ว่าร้ายยายห่างสดชื่นแจ่มใสฮุละฮูฮุละฮูแซ่บไข่ห้างๆนะคะคุณหม้ออยู่อันอเมริกานี่ล่ะเพิ่นติดต่อมาทางเพจเพิ่นส่งมาให้กินสิเอาเงินไทยเพิ่นก็บ่เอาส่งมาให้กินฟรีขอบคุณหลายๆนะคะคุณโมท่านเบิ่งอยู่เพิ่นบอกว่าเอามากินเฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งซั่นอันนี้มันสิแข็งๆจักหน่อยพี่น้องสังเกตว่าช่วงที่หนึ่งแพ้ท้องไม่ค่อยกินต่ำไม่อยากมันไม่อยากมันเป็นไปตัวทีตอนนี้หายแล้วโรคสดใสเดี๋ยวมาแล้วนวดได้ประแดกแล้วจำแซ่บค่ะพันกับปุ่นมาคำใหญ่บ่ายโมงกินข้าวเที่ยงมื้อเช้ากินไปยักหน่อยก็กินนมโอ้ยมาเดินมากินข้าวน้ำกันจุ่มน้ำประแดกช่ำช่ำนี่สิมันมั่นอ่ะอ
แซ่บแห้งเซาที่จันทร์ข้ามมือนิมือที่เสียที่หายแพ้ท้องแต่ว่าก่อนอาทิตย์ที่แล้วอ่ะอุ้ยแน่นๆเลยจนฮอดวันศุกร์ก่อนสิหายก็ได้ไปได้เห็ดคลิปตอนท่องโอจีนบ่ปานใดท่องนี่โอ้จัดเต็มมิเนี่ยบ่ค่อยแข็งหลายเลยเนี่ยม้วนเอากินแต่ไข่เหลืองกับไข่ขาวตัวหน่อยบ่กินเพิ่นจะเพิ่นนําเข้ามาแต่ประเทศไทยเพิ่นนําเข้ามาได้เนาะบ่แตกนะเงือกอยู่เปียกบางๆซะไข่ก็เลยเนาะวงวัดเสียก็ซื้อกันบักเง่าเผ็ดมาเผ็ดตอนท้ายหรือยังวะมันเป็นตัวว่ากินแล้วพี่น้องกินตะไคร้เหลืองมั้ยกินบ่เป็นมองโตมันมันจะมีไข่นึงเป็นไข่ด่านไข่หยังข้างมั้ยมันสิผสมกันล่ะเข้ามาเป็นเล็กน้อยมากินมันที่เหม็นๆจังหน่อยอ
รสแห้งมันในเอลเอแดดดีดีห่อนยังน้อยห่อนออกไปข้างนอกแต่ว่าข้างมันเป็นอากาศสดชื่นเห็นไหมน้าวลายก็ไม่อยากยับตัวแซ่บครับมันจะเปลี่ยนบางแล้วกินแล้วค่ะพี่น้องกินแซ่บๆไปน้ำกันด้วยค่ะเด้อมื้อนี้ตําซั่วนะคะไข่ฮางทางด้วยค่ะเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแฮงทุกคนขอบคุณสําหรับการติดตามทุกกําลังใจทุกหลายทุกแชร์ขอบคุณหลายๆที่เป็นกําลังใจให้กับอีสานในอเมริกาด้วยค่ะเด้อพบกันกับมิ้งคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงนะคะสวัสดีค่ะ